สวัสดีค่ะ My name is Ben นะคะ Welcome to Chicken Noodle ค่ะ อันนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไก่หน้าซอยนะคะลูกค้าค่ะสามารถเลือกเส้นได้นะคะ ก็คือเราจะทำก๋วยเตี๋ยวนะคะใส่ชามแบบนี้ให้ลวกเส้นแบบนี้ชามแบบนี้เลยนะคะชามใหญ่มาก very big เสร็จปุ๊บนะคะเราก็จะมาใส่เครื่องนะคะ แล้วก็ที่เหลือค่ะจะเป็น everything ค่ะ everything up to you เลยคือลูกค้าสามารถเลือกเองได้เลยนะคะ ก็จะมีเป็นขาไก่ค่ะข้อไก่ปลายปีกนะคะแล้วไก่ติดเอ็นค่ะ แล้วก็กึ่งค่ะเลือดนะคะ แล้วก็หัวไชเท้าที่เหลือนะคะก็จะเป็นผักสดค่ะ เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยนะคะอ่าเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะอย่างเส้นนะอันนี้จะเป็นเส้นบะหมี่ค่ะเราก็ใส่เอาแป้งออกก่อนนะคะแล้วก็จะล้างน้ำก่อนเสร็จปุ๊บนะคะเราก็เอามาลวกนะคะแล้วก็ใส่ผักลงไปค่ะเสร็จแล้วนะคะก็จะใส่ชามค่ะพอใส่ชามเสร็จแล้วนะคะเราก็จะใส่น้ำซุปอันนี้ก็จะเป็นน้ำซุปของเรานะคะก็จะเป็นชิคเก้นซุปค่ะอ่าเสร็จแล้วนะคะเราก็จะใส่เนื้อไก่ค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นกาลิกกับเปปเปอร์นะคะอันนี้จะเป็นข้อนะคะข้อไก่แล้วก็ปลายปีกค่ะอันนี้จะเป็นเนื้อไก่ติดเอ็นนะคะส่วนอันนี้จะเป็นเครื่องในค่ะเครื่องในจะเป็นส่วนของกึ่งนะคะเวลาทานจะกรุบๆค่ะแล้วก็อันนี้เป็นหัวเท้าค่ะเลือดนะคะแล้วเราก็จะมาใส่ผักนะคะปลาร้าถั่วงอกแล้วก็ใบโหระพาประมาณนี้ถ้าแรกเสร็จปุ๊บนะคะก็จะได้เป็นก๋วยเตี๋ยวแบบนี้ค่ะอันนี้นะคะจะเป็นพวกเส้นของเราค่ะก็จะมีเป็นเส้นมาม่าบะหมี่เหลืองเส้นเล็กเส้นหมี่แล้วก็วุ้นเส้นค่ะจะเป็นแบบไวท์นูเดิลมาม่าราเมงอะไรอย่างนี้นะคะเสร็จปุ๊บถ้าเราทำแล้วก็จะได้ชามใหญ่ประมาณนี้เลยค่ะนี่คือชามใหญ่แบบเวรี่บิ๊กมากเลยนะคะแล้วก็เราก็จะมาทำในส่วนของอันนี้จะเป็นน้ำซุปของเรานะคะฝั่งนี้จะเป็นไวท์หม้อลวกฝั่งนี้จะเป็นชิคเก้นซุปของเรานะคะชิคเก้นซุปของเราก็มีนี้เลยนะคะ อันนี้ดูลองไวท์นูเดิลดูนะคะ อันนี้ก็อร่อยอันนี้จะเป็นที่นิยมสำหรับคนไทยเลยค่ะก็คือเส้นเล็กนะคะแล้วก็ลวกค่ะถ้าเส้นเล็กเราจะลวกพร้อมผักเลยนะคะแล้วก็จะเขย่าน้ำออกก่อนนะคะนี่ประมาณนี้แล้วก็ตักน้ำซุปลงไปค่ะแบบนี้นะคะแล้วก็จะใส่ไก่หมูปิ้งใช่ไหมคะโครงไฟเหรอคะได้ค่ะโครงไฟเราทำเสร็จ
ใส่ต้นหอมค่ะ แล้วก็ที่เหลือนะคะ ก็จะเป็น everything chicken นะคะแบบup to you ลูกค้าสามารถตักเองได้เลยนะคะ ก็จะมีขาไก่ค่ะและไก่ติ๊กอินนะคะข้อไก่ค่ะค่ะหัวไชเท้าค่ะ แล้วก็เลือดนะคะ แล้วก็ที่เหลือนะคะก็จะเป็นผักค่ะ ผักแล้วก็จะมีนาบานะคะ ก็จะขมหน่อยๆค่ะถั่วงอกนะคะก็ใบโหระพาค่ะแค่นี้ค่ะเป็นeverything นะคะ50 บาทอ่าจะได้ประมาณนี้นะคะ ก็ใส่ถุงนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ใส่ถุงปุ๊บเราก็จะแยกน้ำซุปนะคะซุปมันก็จะใส่ถุงแบบถ้า take away 60 บาท take away ก็จะเป็น60 บาท ก็ทำเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะใส่ที่เหลือก็จะใส่ถุงเลยอันนี้เราก็จะใส่ผักต่างหากนะคะเพื่อไม่ให้มันเสียก็ค่ะอันนี้ก็จะเป็น take away ค่ะแล้วก็เข้าไปนั่งด้านในได้เลยนะคะ ก็คือพอเราได้ชามมาแล้วนะคะเราก็จะมาปรุงก็คือเหมือนเดิมนะคะตรงนี้เราก็จะใส่พวกนี้นะคะ ก็จะเป็นชิลีนะคะ แล้วก็สวีทค่ะ คือสามารถเติมได้ตามใจชอบเลยนะคะ แบบว่าจะใส่เท่าไหร่ก็ได้แล้วก็จะใส่ให้อย่างละนิดๆเพราะไม่อย่างนั้นมันจะเผ็ดมากโอเคอันนี้เป็นไวน์นูเดิลไทยแลนด์อิสกุดไทยแลนด์ชอบกินมากเลยนี่นะคะจะเป็นเส้นแบบนี้เลยนี่นะคะ แล้วก็ที่เหลือนะคะ ก็ลูกค้าก็นั่งทานได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ